ดีค่ะพบกับเฟิร์นอีกแล้ววันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิวนะคะของที่ได้จากร้าน b.t.underscore squishy_shop นะคะนี่นะคะก็คือชื่อร้านนะคะมองไม่เห็นเดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะโอเคก็คือเฟิร์นแกะมาแล้วเฟิร์นอัดมาแล้วเมื่อกี้แล้วมันยุ่งยากกับการแกะมากแล้วเฟิร์นก็เลยจะมาอัดใหม่นะคะเดี๋ยวเฟิร์นดูจากซองเล็กก่อนเลยนะคะซองเล็กนะคะก็จะมีชื่ออันนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะชื่อร้านเห็นไหม b.t._squishy_shop นะคะนี่นะคะนี่นะคะที่อยู่เฟิร์นไม่ให้ดูก็เป็นถุงสนุปปี้แบบนี้นะคะด้านในถุงไม่มีอะไรแล้วนะคะว่างเปล่านะคะก็จะมีเป็นถุงสนุปปี้ให้เนาะแล้วก็ตัวแรกเป็นปากกากระต่ายนะคะแบบนี้เฟิร์นเพิ่งสะดุดตาเมื่อกี้มันเป็นมีผ้าพันคอไว้นี่ค่ะนี่มีผ้าพันคอด้วยนี่ค่ะยังไม่ใช้นะนี่แบบนี้น่ารักนะอันนี้เฟิร์นจำไม่ได้อะประมาณแท่งละ25 บาทมั้งนะคะก็ถ้าใครซื้อถูกกว่าหรือว่าแพงกว่ายังไงก็เม้นเลยนะคะตัวต่อมาเป็นยางลบมือสองอะค่ะก็เฟิร์นสะสมยางลบเนาะก็สะสมยางลบด้วยเครื่องเขียนด้วยอะไรแบบนี้เฟิร์นก็สะสมเล่นๆเพื่อนเฟิร์นร้านเนี้ยเพื่อนเฟิร์นเขามันมีของที่ส่งมาให้รีวิวแล้วก็ของที่เฟิร์นซื้อนะคะตัวนี้ของที่เฟิร์นซื้อหมดหนี้เท่าไหร่อะ30 บาทไม่รู้ไม่60 บาทหรือเปล่านี่แหละเฟิร์นไม่แน่ใจนะคะตัวนี้ได้หลายชิ้นมากเลยนะคะตัวต่อมาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เขาส่งมาให้รีวิวเป็นสติกเกอร์นะคะคูมะแล้วก็เทปสีน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมาก3 ม้วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะมาเปิดด้วยนะตัวนี้นะคะเขาเขียนว่ารีวิวให้ด้วยนะรีวิวให้ด้วยทูเฟิร์นสวัสดีค่ะวันนี้ส่งของมาให้ฝากรีวิวด้วยนะขอบคุณที่มาอุดหนุน IG b.t._squishy_shop นะคะส่วนชื่อไลน์นะคะ ID line @yic39366นะคะชื่อ YouTube ก็เหมือนชื่อ IG เลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากติดต่อซื้อของยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเนอร์ก็ตัวนี้ก็จะเขียนว่าสติกเกอร์ของแถมนะสติกเกอร์คูมาค่ะของแถมเยอะมากเลยนะร้านเนี้ยก็เป็นเพื่อนเฟิร์นตั้งแต่สมัยป.3 ตอนนี้เขาก็ลาออกไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะคะก็จะมีเป็นตัวต่อไปนะคะก็จะมาดูที่ซองใหญ่นะคะเป็นของแถมนะคะเฟิร์นซื้อสกุชชี่ไปนะอันนี้เป็นของแถมนะคะเป็นกล้วยดิบกรอบไอบลูมนะคะเป็นสีม่วงนะน่ารักมากๆนี่นะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็แบบชื่อไลน์ชื่อ IG เหมือนเดิมเลยนะคะมีทุกตัวชื่อไลน์ชื่อ IG ชื่ออะไรเยอะแยะแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์เฟิร์นจะไปติดตรงสรุปนะคะเป็นสรุปช็อตโน้ตอะไรแบบนี้นี่นะคะน่ารักนะ
ติดตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์เอาไว้เขียนตกแต่งนะคะแล้วก็เขียนได้นะคะก็ใครสนใจอะไรก็ทักไปได้นะคะตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสกูชี่นะคะเป็นสกูชี่แบบอย่างเงี้ยน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะนี่นะคะก็มีหลายสีหลายแบบเลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะเอามาขายนะคะแต่ว่าไม่ได้ขายส่งนะคะขายปลีกนะคะก็คือถ้าเฟิร์นขายส่งใช่ไหมเฟิร์นไม่รู้ว่าเฟิร์นจะมีเวลาว่างไปส่งไหมแต่คือถ้าเพื่อนๆสั่งวันเสาร์เฟิร์นต้องส่งวันจันทร์ถ้าเพื่อนๆอยากได้ค่าส่งถูกก็ต้องส่งพันไทยก็ต้องรอส่งวันจันทร์แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งวันเสาร์แล้วอยากให้เฟิร์นส่งวันอาทิตย์เฟิร์นต้องส่งเคอรี่นะคะแต่ว่าพัสดุค่าส่งมันก็จะแพงหน่อยเนาะนี่นะโอเคก็หมดไปแล้วนะคะกับรีวิวของที่ได้จากร้านบี้อะไรนะขอโทษที b.t._squishy_shop นะคะนี่ชื่อร้านนี่นะคะไม่เห็นต้องขออภัยนะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย